ทคนิคและวิธีการพูดเรื่องยากๆให้คนเข้าใจในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือพูดให้ง่ายๆคือไม้ตายของคนเก่งผมอาจจะบอกได้ว่านี่คือหนังสือที่ให้คำแนะนำในเรื่องของการสื่อสารได้ชัดเจนมากที่สุดอีกเล่มหนึ่งการสื่อสารมีอิทธิพลสำคัญไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในด้านใดก็ตามหากเราสื่อสารกับผู้อื่นเป็นระดับความสำเร็จก็จะยกมากขึ้นอย่างไม่รู้ตัว You are listening to The Library Podcast. วันดีๆเริ่มต้นที่นี่ House 64 ผ้าปู 800 เส้นได้ นุ่ม ลื่น เย็นสบาย ทำจากคอตตอนแท้ 100% ลูบแล้วลื่นผิว ส้นเท้าแตกแค่ไหน ผ้าก็ไม่เป็นขุย House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการสื่อสารกัน ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ how to และก็ให้วิธีการสื่อสารที่เรียบง่าย และผมอยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่าพูดให้ง่ายๆคือไม้ตายของคนเก่งของคุณปาร์คโซยอนครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนไม่ว่าเราจะมีทีมหรือมีคนในองค์กรที่ฉลาดขนาดไหนแต่ถ้าหากสื่อสารกันภายในองค์กรไม่ได้หรือสื่อสารภายในกลุ่มไม่ได้ความเก่งจะไม่สามารถสร้างประโยชน์ถึงจุดสูงสุดได้ครับการสื่อสารสำคัญมากผมจะย้อนกลับไปในช่วงยุคสมัยบรรพบุรุษของเราคุณผู้ฟังเคยสงสัยหรือเปล่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดมนุษย์ไม่ได้วิ่งเร็วที่สุดไม่ได้มีพละกำลังที่เยอะไปกว่าลิงหรือกอริลลาเลยแต่มนุษย์กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปกครองโลกมายาวนานที่สุดทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าเพราะอะไรหากให้ผมพูดถึงปัจจัยที่สำคัญที่สุดจะมีหลักๆอยู่2อย่าง 1. มนุษย์สามารถร่วมมือกันและ 2. มนุษย์มีสิ่งที่เรียกว่าภาษาครับภาษาและการสื่อสารภาษาของมนุษย์มีความซับซ้อนมากเราสามารถอธิบายความแตกต่างในแต่ละเรื่องราวตามขนบธรรมเนียมตามภาษาที่เราได้ตั้งมาในขณะที่สิ่งมีชีวิตอื่นๆทำไม่ได้ครับน้องแมวน้องหมาของเราเขาก็จะมีอยู่ไม่กี่ภาษาเขาก็จะเห่าถึงแม้เราจะฟังไม่รู้เรื่องก็ตามแต่พอเป็นมนุษย์ครับพอเรามีภาษาพอเราร่วมมือกันเป็นพอเราสามารถเอาชนะกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติได้นี่ก็จะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้วงล้อวิวัฒนาการของมนุษย์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารนั่นเองนี่คือความสำคัญของการสื่อสารและภาษาครับฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงหากเราสื่อสารกับคนอื่นไม่เป็นแนวโน้มความสำเร็จในชีวิตมันจะเจอเพดานมันจะตันครับโดยเฉพาะในบริบทของการทำงานทุกท่านน่าจะเคยเจอคนที่เขาอาจจะทำงานไม่เก่งแต่สื่อสารเฉียบคมมากโดยเฉพาะการนำเสนอการสื่อสารกับหัวหน้าทุกคนเข้าใจกลับกลายเป็นว่าคนคนนี้ได้อยู่ในตำแหน่งผู้นำถึงแม้เขาจะไม่ได้มีความสามารถในงานแต่ความสามารถในการสื่อสารของเขาทำให้เขาไปได้ไกลกว่าคนที่เก่งงานด้วยซ้ำเพราะคนที่สื่อสารเก่งย่อมเป็นคนที่เก่งคนนั่นเองครับฉะนั้นครับในพาร์ทนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านมาสร้างเครื่องมืออันทรงพลังของชีวิตให้ทรงพลังมากขึ้นไปอีกและเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมค่อนข้างทึ่งเพราะว่าตอนหยิบหนังสือเล่มนี้มาไม่คิดว่าเขาจะเขียนออกมาดีขนาดนี้เรามาดูกันว่าคุณปาร์คโซยอนให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการสื่อสารไว้บ้างเราจะมาดูคำแนะนำข้อที่1ครับอาจจะเป็นกฎที่สำคัญที่สุดแล้วไม่ว่าท่านจะสื่อสารในเรื่องอะไรหรือในบริบทอะไรก็ตามพูดให้เข้าใจง่ายๆครับเท่านี้ก่อนนี่คือข้อที่1หรือหากให้ผมอธิบายให้ง่ายกว่านั้นสมมุติเราจะไปอธิบายให้คนกลุ่มหนึ่งฟังทำอย่างไรก็ได้ให้คนที่หัวช้าที่สุดเข้าใจสารที่เราสื่อได้ภายในครั้งเดียวครับเท่านี้ครับนี่คือกฎที่สำคัญที่สุดแล้วในการสื่อสารอย่าใช้ภาษาที่ยากอย่าพูดสลับภาษาเช่นไทยคำอังกฤษคำเพราะถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเรามีความสามารถในการใช้ภาษาแต่อีกฝ่ายก็ไม่เข้าใจอยู่ดีซึ่งมันก็จะกลายเป็นไม่มีประโยชน์ครับเรามาดูกันว่าคุณพาร์คโซยอนแนะนำอะไรไว้บ้างสิ่งแรกที่คุณพาร์คโซยอนแนะนำก็คือความชัดเจนในการพูดครับการควบกล้ำการลงท้ายตัวอักษรให้ชัดนั่นเองเวลาพูดอันนี้ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายครั้งเรามักจะมองข้ามเราอาจจะพูดอยู่ในลำคอพูดอ้ำๆอึงๆและอีกฝ่ายไม่เข้าใจฉะนั้นอย่างแรกและผมเชื่อว่าทุกท่านแก้ได้พูดให้ชัดครับพูดให้ชัดเจน
และต้องบอกก่อนว่าบทเรียนทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับบริบทการทำงานเป็นหลักนะครับอย่างแรกก็คือคนทำงานต้องเรียนรู้วิธีที่จะสื่อสารความคิดและความตั้งใจของตนไปถึงอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจนซึ่งผู้เขียนครับเขาจะให้มาอยู่3อย่างในการพิจารณาการสื่อสาร 1. คำนึงถึงอีกฝ่ายเป็นหลักครับเช่นอะไรสมมุติผมจะไปสื่อสารกับอีกฝ่ายหนึ่งผมจะต้องเข้าใจก่อนว่าอีกฝ่ายสนใจในเรื่องที่ผมจะพูดหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะครับโดยเฉพาะในการขายหรือถ้าผมไปพูดกับเขาเขาจะเข้าใจสารที่ผมสื่อหรือเปล่าหากเป็นงานคนละที่กันแน่นอนรูปแบบการใช้ภาษาก็จะแตกต่างกันปัจจัยที่ 2การใช้ภาษาควรใช้ภาษาง่ายๆทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจสารที่เราสื่อและอย่างที่ 3ไหวพริบในการพูดครับหรืออาจจะบอกได้ว่าเป็นกาลเทศะนั่นเองหากเราไปสื่อสารด้วยท่าทีด้วยความหยิ่งยโสอีกฝ่ายก็จะไม่พอใจเขาก็จะไม่ฟังเราอยู่ดีซึ่งนั่นเป็นผลลัพธ์ที่ทุกท่านไม่ต้องการครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารทีนี้ผมเชื่อว่าบางท่านพอฟังมาถึงตรงนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพไม่เป็นไรครับผมมีตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้มาอ่านให้ฟังสมมุตินะครับผมจะไปอธิบายให้หัวหน้าฟังว่าเนี่ยโปรเจกต์ที่เราเริ่มต้นทำมามีผลลัพธ์แบบนี้มันจะมีอยู่2ทางเลือกครับทางเลือกที่1คือพูดแบบคลุมเครือผมบอกหัวหน้าไปว่าโปรเจกต์ที่เราจะทำต่อไปนี้มีราคาประมาณ300 ล้านบาทครับรูปแบบแรกที่ผมพูดไปจะเป็นการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายกับอีกรูปแบบหนึ่งผมไปบอกกับหัวหน้าเหมือนกันโปรเจกต์ที่เราจะทำครับราคาค่อนข้างสูงเลยทีนี้มันจะเริ่มมีความคลุมเครือครับตอนแรกผมบอกไปว่ามีราคาประมาณ300 ล้านบาทผมบอกเป็นตัวเลขเลยแต่อันที่2คือค่อนข้างสูงทีนี้ผมจะถามให้คุณผู้ฟังลองดูความรู้สึกตัวเองเมื่อกี้ท่านคิดว่าข้อความไหนคือข้อความที่คลุมเครือมากกว่ากันคำว่าค่อนข้างสูงใช่ไหมครับทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองดูตัวเองเวลาเราสื่อสารกับคนอื่นเราใช้คำประเภทนี้บ่อยหรือเปล่าค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงค่อนข้างแย่ค่อนข้างดีถ้าเราใช้แบบนี้บ่อยๆมันจะส่งผลเสียครับเพราะอะไรคำว่าค่อนข้างครับหรือคำว่าอาจจะมันไม่ชัดเจนครับและโดยเฉพาะการทำงานความชัดเจนการกระชับการสื่อสารที่มีต้นมีเหตุมันเป็นอะไรที่สำคัญมากฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราจะสื่อสารกับใครแน่นอนเราจะต้องรู้สารที่เราสื่อและถ้ามันมีความคลุมเครือเอาตัวเลขเข้าไปจับครับเอาให้มันชัดเจนที่สุดนั่นจะแสดงถึงความเป็นมืออาชีพของท่านและเชื่อเลยครับเจ้ากิมมิคเล็กๆน้อยๆนี้ส่งผลกับความสำเร็จในงานที่ท่านทำหรือผมจะเอามาอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอในช่วงแรกๆที่ทำธุรกิจการทำธุรกิจจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเจาะกลุ่มลูกค้าครับเวลามีคนมาถามว่าเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนเมื่อก่อนผมจะตอบไปว่าอ๋อเจาะกลุ่มลูกค้าคนวัยทำงานครับทีนี้ปัญหามันจะเกิดคนวัยทำงานมีเกณฑ์อายุเนี่ยสูงมากทีนี้พอเริ่มทำงานมากขึ้นผมเริ่มไปเรียนเรื่องของการบริหารธุรกิจเขาบอกเลยว่าคุณต้องกำหนดตัวเลขมาเลยว่าคุณจะเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนจะบอกว่าเป็นวัยหนุ่มสาวก็ไม่ได้ครับเพราะมันมีความคลุมเครือนี่คือความสำคัญของการพูดอะไรให้ชัดเจนและเข้าใจได้ลึกที่สุดและอีกคำแนะนำหนึ่งที่คุณพักโซยอนก็เขียนก็คือถ้าหากสารที่ท่านจะสื่อมันดูมีความคลุมเครือมากเลยแล้วก็คิดไม่ออกด้วยว่าจะทำอย่างไรเอาสถิติหรือตัวเลขเข้ามาจับทำได้ยิ่งดีครับโดยเฉพาะในที่ประชุมผมได้พูดถึงหลักของการสื่อสารไปแล้วนะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ตัวเองไปโฟกัสที่คนอื่นบ้าง Rule number 2ครับกฎข้อที่2จงพูดถึง why ของอีกฝ่ายเสมอครับในข้อนี้อาจจะเกี่ยวโยงกับการพิชิตใจคนหากพูดในเรื่องของการทำงานครับหากเราสื่อสารในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่อยากฟังต่อให้เราจะเตรียมตัวไปดีหรือเราจะพูดดีขนาดไหนเขาก็ไม่ฟังครับทุกท่านลองนึกภาพไปตอนที่ไปเดินห้างแล้วก็มีคนมาขายของโดยที่เขายังไม่ได้ถามเลยว่าท่านต้องการหรือเปล่าหรือท่านกำลังมองหาอะไรต่อให้เขาจะขายเก่งขนาดไหนท่านก็จะรู้สึกไม่อยากฟังครับแต่ถ้ามีเซลล์คนไหนก็ตามที่เขามาถามก่อนปัญหาของท่านคืออะไรสิ่งที่ท่านกำลังมองหาคืออะไรเราจะรู้สึกดีครับเราจะรู้สึกว่าเขาใส่ใจเราและเขาก็จะรู้ว่าปัญหาของเราคืออะไรและทีนี้ครับหากเซลล์คนนั้นเสนอขายอะไรก็ตามเราจะแอบเชื่อครับเพราะลึกๆเรารู้อยู่ว่าคนคนนี้เขารู้ว่าปัญหาของเราคืออะไรนี่คือความสำคัญของการรู้ why ของอีกฝ่ายครับและผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถเอาไปปรับใช้ในการทำงานได้หากท่านจะไปพิชงานกับหัวหน้าของตัวเองดูสิตอนนี้หัวหน้าให้ความสนใจกับอะไรหากผมจะไปเสนอโปรเจกต์ที่ผมอยากจะทำถ้ามันเกี่ยวโยงกับสิ่งที่เขาสนใจผมอาจจะเอาสิ่งนี้ไปพูดเพื่อที่จะโน้มน้าวเขาก็ได้พอถึงตรงนี้ครับผมชอบประโยคนึง
มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยที่มนุษย์เห็นแต่สิ่งที่ตนเองต้องการจะมองผมมีเคสสตั๊ดดี้หนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังครับผมชอบเคสสตั๊ดดี้นี้มากพอถึงตรงนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วอย่างนี้เวลาเราจะสื่อสารกับใครเราต้องสนใจวายของตัวอื่นตลอดเลยเหรอแล้วเราล่ะเราไม่สนใจวายของตัวเองเลยเหรอคุณปาร์คโซยอนเขาเขียนไว้แบบนี้จริงๆแล้วคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆคือตัวท่านครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าเคสสตั๊ดดี้หนึ่งให้ฟังนะครับในตอนนั้นครับแมรี่แจ็กสันครับเป็นเด็กที่ฉลาดแต่เธอติดปัญหาอย่างเดียวเธอเป็นเด็กผิวสีแต่เธอมีความฝันอย่างหนึ่งคือเธออยากเป็นวิศวกรของ NASA ครับแล้วการที่จะเป็นวิศวกรของ NASA ได้จำเป็นต้องเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายที่แฮมป์ตันครับซึ่งเขารับเฉพาะคนผิวขาวทีนี้ต้องบอกก่อนว่าในตะวันตกตอนนั้นเรื่องของการเหยียดสีผิวมีสูงมากแมรี่แจ็กสันในตอนนั้นครับไม่สามารถทำอะไรได้นอกเสียจากต้องไปเปลี่ยนกฎของโรงเรียนให้รับเธอเข้าเรียนครับทีนี้วิธีการของเธอน่าสนใจเธอบอกไว้ว่าเธออธิบายสถานการณ์ที่ไม่อาจเลี่ยงการเป็นคนแรกได้เธอจะไปเปลี่ยนสีผิวก็ไม่ได้ดังนั้นทางเลือกเดียวก็คือการเปลี่ยนกฎของโรงเรียนซึ่งมันไม่ง่ายเลยครับแต่นี่คือสิ่งเดียวที่เธอทำได้มาดูกันว่าเธอทำอย่างไรการที่จะเปลี่ยนกฎของโรงเรียนแฮมป์ตันที่รับเฉพาะคนขาวในตอนนั้นจะต้องไปร้องเรียนกับผู้พิพากษาครับบอกว่าเนี่ยเปลี่ยนกฎให้หน่อยได้ไหมรับคนผิวสีเข้าไปหน่อยถึงแม้ผู้พิพากษาท่านนี้จะรู้ว่าลึกๆแล้วเรื่องของสีผิวมันไม่ควรเกี่ยวกับการรับคนเข้ามหาลัยด้วยซ้ำแต่ในตอนนั้นครับถ้าผู้พิพากษาเลือกที่จะรับแมรี่แจ็กสันเข้าไปย่อมมีเสียงคัดค้านอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่แมรี่แจ็กสันทำครับแมรี่แจ็กสันเดินเข้าไปบอกผู้พิพากษาว่าท่านผู้พิพากษาคดีความทั้งหมดที่ท่านตัดสินในวันนี้ท่านลองคิดดูนะคะคดีไหนที่จะกลายเป็นการตัดสินครั้งสำคัญไปอีก100 ปีต่อจากนี้คดีไหนที่จะทำให้ท่านได้เป็นคนแรกที่สร้างอิทธิพลในเรื่องนี้ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับแมรี่แจ็กสันครับอาจจะไม่ได้บอกเลยว่าอยากปรารถนาที่จะเข้ามหาวิทยาลัยแห่งนี้อยากจะเป็นวิศวกรนาซาเขาอาจจะไม่ได้พูดแต่เธอเดินไปแล้วก็บอกเลยว่าหากคุณตัดสินให้คนผิวสีได้เข้าไปในโรงเรียนแห่งนี้ท่านผู้พิพากษาอาจจะได้กลายเป็นคนแรกที่มีความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนกฎเกณฑ์แห่งความไม่เท่าเทียมและท่านจะได้กลายเป็นคนแรกในคดีนี้มันคือผลประโยชน์ของผู้พิพากษาครับเราทุกคนล้วนแล้วอยากจะเป็นที่จดจำในประวัติศาสตร์นี่แหละครับคือการพูดถึงวายของอีกฝ่ายแมรี่แจ็กสันครับพูดถึงวายของผู้พิพากษามันคือเกียรติยศนั่นเองแทนที่จะพูดถึงวายของตัวเองและแน่นอนครับศาสตร์และศิลป์การสื่อสารที่เธอมีทำให้เธอประสบความสำเร็จในการเป็นวิศวกรนาซานั่นเองฉะนั้นมันจะสรุปได้แบบนี้ครับคุณปาร์คโซยอนเขาบอกไว้ว่าเวลาท่านต้องการเสนอแนะอะไรโดยเฉพาะในที่ทำงานหรือแม้แต่การเจรจาในชีวิตคนส่วนใหญ่ย้ำนะครับคนส่วนใหญ่มักจะทำพลาดเพราะมัวแต่สนใจวายของตัวเองอย่าลืมว่าผู้คนไม่ได้สนใจวายของเราขนาดนั้นสิ่งที่ผู้คนสนใจก็คือวายของพวกเขาเองดังนั้นถ้าอยากได้สิ่งที่ท่านต้องการเราต้องค้นหาวายของอีกฝ่ายให้เจอแล้วยกมันขึ้นมาวางไว้ตรงหน้าของพวกเขาและเขาได้ทิ้งท้ายบทนี้ไว้ครับสิ่งที่อีกฝ่ายสนใจมากที่สุดย่อมเป็นตนเองแม้จะอยู่ท่ามกลางเสียงดังวุ่นวายเรายังได้ยินชื่อของตัวเองและในรูปหมู่ที่มีคนอยู่หลายร้อยหลายพันคนเราก็ยังหาใบหน้าของตัวเองเจอได้ไม่ยากดังนั้นจงพูดถึงวายของอีกฝ่ายไม่ใช่วายของเราและเราจะได้ในสิ่งที่ต้องการหากผมนำบทเรียนมาจากคุณเดลคาร์เนกีครับ How to Win Friends and Influence People เขาก็ได้บอกไว้ว่าจงใส่ใจคนอื่นก่อนเสมอและท่านจะได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาต่อไปครับ rule number 3 กฎข้อที่ 3ผมชอบกฎข้อนี้มากเพราะว่าเป็นอีกเพนพอยต์หนึ่งที่ผมเจอค่อนข้างบ่อยจงพูดใจความสำคัญภายใน30 วินาทีด้วยประโยคเปิดที่ทำให้เบาใจตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ทุกท่านลองคิดภาพตามคุณผู้ฟังเคยเจอใครก็ตามที่มาบอกว่าขอคุยด้วยหน่อยสิแล้วเขาก็เงียบไปเลยทุกท่านเคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้ไหมครับอึดอัดไหมครับผมอึดอัดมากซึ่งนี่เป็นอะไรที่ในระยะยาวมันจะส่งผลเสียเพราะอะไรคุณพาร์คโซยอนเขาบอกว่าการที่เราสื่อสารด้วยการที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่ก่อนมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆดังนั้นการเปิดใจความสำคัญภายใน30 วินาทีที่ทำให้อีกฝ่ายเข้าใจเนื้อหาและทำให้อีกฝ่ายไม่ต้องคิดไปเองเป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านได้เปรียบเพราะถ้าหากวันหนึ่งท่านได้เป็นหัวหน้าและมีลูกน้องมาบอกว่าผมมีเรื่องจะบอกผมมีเรื่องจะรายงานครับแล้วก็หายไปเลย
ท่านก็จะต้องคิดไปเองฉะนั้นเมื่อเริ่มต้นประโยคสนทนาครับบอกไปเลยว่ามาเพราะอะไรทักมาเพราะอะไรมีเรื่องอะไรที่ต้องแจ้งให้ทราบคุณปาร์คโซยอนจึงบอกไว้ว่านี่คือแนวทางของการเป็นมืออาชีพสำหรับการสื่อสารให้สรุปมาตั้งแต่แรกเลยเรามาเพราะอะไรจะมาพูดคุยเรื่องอะไรอยากให้อีกฝ่ายทำอะไรให้ไม่มีอะไรทำให้ผู้ฟังสบายใจได้เท่าการรายงานสิ่งที่คาดการได้ซึ่งคุณมีเวลาแค่30 วิเท่านั้นครับ30 วิและสิ่งเหล่านี้มันฝึกกันได้ยิ่งเราอารัมพบทยืดยาวอีกฝ่ายก็จะยิ่งวิตกกังวลเขาก็จะคิดว่าเดี๋ยวมาขนาดนี้มีข่าวดีหรือข่าวร้ายกันแน่ดังนั้นครับการสื่อสารที่ดีต้องพูดใจความสำคัญ30 วิแรกครับต่อไปผมจะเอากฎอีกข้อหนึ่งกฎข้อต่อไปครับผมชอบกฎข้อนี้มากและมันจะแสดงถึงความเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นบริบทอะไรก็ตามเมื่อท่านพูดถึงปัญหาต้องพูดพร้อมวิธีแก้ไขด้วยเวลาเจอปัญหาและจะเอาไปรายงานโดยเฉพาะหัวหน้าของท่านเอาทางแก้ไปให้ด้วยอย่าเอาไปแต่ปัญหาผมชอบสิ่งหนึ่งที่คุณปาร์คโซยอนเขาได้เขียนเอาไว้บรรดาผู้จัดการหรือหัวหน้าแน่นอนการตัดสินใจเขาจะเยอะครับเขาจะเหนื่อยล้าจากการถูกรบกวนจากการ distraction จากงานที่มันเร่งด่วนแล้วก็บางทีมันก็สำคัญแน่นอนว่าหลายครั้งที่เขามักจะเจอแต่ปัญหาพนักงานมักจะเอาปัญหามาให้แต่ถ้ามีใครก็ตามที่สามารถเอาปัญหาและวิธีแก้ไปให้ด้วยคนคนนั้นจะโดดเด่นครับเพราะอะไรหากผมเป็นพนักงานและผมเอาปัญหาไปให้หัวหน้าและผมก็เงียบเลยสิ่งแรกที่เขาจะรู้สึกเลยพูดจบแล้วเหรอแล้วยังไงต่อนี่คือสิ่งที่ท่านจะเจอครับทีนี้พนักงานก็จะทำตาโตเพราะคิดว่าหน้าที่ของตัวเองจบแล้วแต่จริงๆไม่จบครับในฐานะคนทำงานเราทำงานเพื่อที่จะแก้ปัญหาหากเราเอาปัญหาไปให้เขาเราลองเอาวิธีแก้ไปให้เขาด้วยแก้ได้หรือแก้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอให้เอาวิธีแก้ไปด้วยผมจะยกตัวอย่างมีประธานคนหนึ่งครับต้องการให้พนักงานจองตั๋วเครื่องบินแล้วเผอิญตั๋วเต็มครับทีนี้พนักงานคนนี้ก็จะต้องไปรายงานให้หัวหน้าตัวเองเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ครับท่านประธานครับที่ท่านสั่งให้ผมจองตั๋วเครื่องบินไปเวียดนามพอดีวันที่แจ้งมาตั๋วเต็มหมดทุกที่นั่งเลยครับและพนักงานก็เงียบไปเลยครับทีนี้ประธานก็งงครับโอเคแล้วยังไงต่อทีนี้พนักงานก็บอกว่าครับใช่ครับประธานก็ตอบต่อครับจบแค่นี้จริงๆเหรอพนักงานก็บอกไปแบบนี้ครับใช่ครับผมลองโทรไปสอบถามหลายบริษัทแล้วต่างก็บอกว่าไม่มีตั๋วประธานก็แอบสอบถามเฉพาะวันนั้นวันเดียวจริงๆใช่ไหมพนักงานก็ตอบครับอ๋อเรื่องนั้นไม่ทราบครับก็ท่านประธานบอกผมมาแค่วันเดียวผมก็เลยทำตามแค่นี้ครับนี่คือสิ่งที่เจอในสังคมส่วนใหญ่ก็ว่าได้แล้วมันจะกลายเป็นปัญหาครับผมอาจจะไม่ได้บอกว่าความผิดจริงๆอยู่ที่ใครแต่ถ้าในฐานะที่ผมเป็นพนักงานถ้าผมสามารถเอาวิธีแก้ไปให้เขาด้วยเช่นผมอาจจะเสนอให้กับประธานครับตั๋ววันที่ท่านต้องการจองเต็มแต่ผมได้ดูไว้แล้วว่าก่อนวันหน้าประมาณ 1-2 วันยังมีที่ว่างอยู่ท่านประธานจะจองไหมครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการต่อให้หรือถ้าท่านประธานต้องการไปวันนั้นจริงๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายการบินให้ก็ได้ครับท่านประธานคิดว่าอย่างไรครับเท่านี้ครับความเป็นมืออาชีพของผมก็จะพุ่งขึ้นมาทันทีโดยที่ผมจริงๆแล้วแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่ไปเปิดแอปแล้วก็ดูวันที่ที่ว่างเท่านั้นเองหรือถ้าผมอยากจะเป็นมืออาชีพกว่านั้นผมอาจจะเอาวิธีแก้ที่ชัดเจนไปเลยพอดีวันที่ท่านประธานแจ้งมาที่นั่งเต็มหมดเลยคงต้องเลือกวิธีอื่นครับวิธีที่1คือเดินทางไปก่อนล่วงหน้า2วันเพราะ1วันก่อนหน้านั้นมันก็อาจจะเต็มเหมือนกันเราเลยไปล่วงหน้าก่อนดีกว่ามีเที่ยวบินที่ยังมีที่นั่งว่างทั้งหมด3เที่ยวผมเขียนไว้ในกระดาษนี้แล้วครับส่วนวิธีที่2คือเดินทางด้วยเที่ยวบินแบบแวะพักโดยจะเดินทางวันเดียวกับที่ท่านประธานแจ้งมาเลยครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่าเดิม8ชั่วโมงผมเขียนเวลาออกเดินทางแล้วก็ประมาณการในช่วงเวลาที่เราจะไปถึงไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านลองคิดดูว่าท่านประธานจะรู้สึกยังไงครับเวลาผมเอาวิธีแก้แบบนี้ไปให้ผมอาจจะได้เลื่อนขั้นในอนาคตก็ได้เพียงเพราะว่าผมสื่อสารเป็นเห็นไหมครับการสื่อสารคืออาวุธที่ทรงพลังมากเพราะท้ายที่สุดแล้วในสายตาของหัวหน้าระหว่างลูกน้องที่โยนแต่ปัญหาทิ้งไว้แล้วก็จากไปกับลูกน้องที่นำแผนสำรองมาด้วยความรู้สึกแตกต่างกันมากและผมอยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ครับฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องแปลกใจครับทำไมเวลาที่เราเอาปัญหาไปบอกหัวหน้าจะต้องโกรธตลอดเลยเขาอาจจะเจอเรื่องแบบนั้นมาทั้งวันแล้วก็ได้ที่อีกฝ่ายโมโหตอนเรารายงานปัญหาหลักๆแล้วอาจจะเป็นเพราะเราบอกแต่สถานการณ์ของปัญหาทำให้รู้สึกเหมือนมาบอกว่าเอาล่ะฉันจะอธิบายปัญหาให้ฟังต่อไปนี้คุณไปแก้ไขฉะนั้นเปลี่ยนครับตอนที่เล่าถึงปัญหาเอาแพลนไปด้วยแม้จะไม่ใช่วิธีแก้ไขที่ถูกต้องไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเลยอย่างน้อยก็แสดงให้เขาได้เห็นว่าเราได้ลองคบคิดหาทางแก้มาก่อนแล้วนี่คือเหตุผลครับทำไมผมถึงชอบหนังสือเล่มนี้มากในเรื่องของการสื่อสารเป็นอีกเล่มหนึ่งที่น่าทึ่งครับผมจะเอากฎข้อต่อไปมาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้กันครับผมจะพูดถึงเรื่องของ
บุคลิกครับยืดอกแล้วรายงานด้วยความมั่นใจผมจะต้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อนผมได้ทำหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า 12 Rules for Life ของคุณจอร์แดน บี ปีเตอร์สันกฎข้อที่ 1ยืนให้ตรงอกผายไหล่พึงนี่คือสิ่งที่สำคัญมากโดยเฉพาะการสื่อสารหากท่านจะไปสื่อสารไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามหากเราไร้ซึ่งความมั่นใจน้ำหนักของสารที่เราจะสื่อจะหายไปเกิน 50% ครับเพราะรูปลักษณ์ภายนอกมีผลต่อการสื่อสารถึง 55%ผมจะเอาเรื่องราวหนึ่งจากหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กมาเล่าให้ฟังกฎเมราเบียนครับ7 38 55หลายท่านอาจจะเข้าใจกฎนี้ผิดไป7 38 55คือตัวเลขของประสิทธิภาพในรูปแบบการสื่อสารเลข7คือคุณภาพจากคำพูด35คือคุณภาพของน้ำเสียงและ55คือคุณภาพจากบุคลิกรูปลักษณ์ภายนอกกิริยาท่าทางบางท่านอาจจะคิดว่าถ้าเรามีบุคลิกดีเราไม่ต้องดูแลการพูดของเราก็ได้จริงๆไม่ใช่ครับความจริงแล้วเป็นแบบนี้เหตุผลที่บุคลิกของเรามีอิทธิพลถึง 55% มันเป็นเพราะหากเราพูดในเรื่องใดก็ตามแต่บุคลิกของเราสวนทางกับคำพูดคนจะดูบุคลิกของเรามากกว่าครับเท่านั้นเลยสมมติผมบอกคุณผู้ฟังว่าเนี่ยเราแก้ปัญหานี้ได้แน่ๆเราจะต้องเจออนาคตที่สดใสแต่บุคลิกของผมนี่โลกมากเหงื่อออกเห็นได้ชัดเลยว่ากำลังกลัวความกลัวที่ผมแสดงออกผ่านบุคลิกจะไปเตะตาท่านมากกว่าครับฉะนั้นแล้วเรื่องของบุคลิกแสดงความมั่นใจครับไม่ว่าจะเป็นการพูดในเรื่องที่ดีหรือพูดในเรื่องที่เป็นปัญหาเพราะนี่มีความสำคัญมากหากเราไปพูดถึงปัญหาและแสดงความไม่มั่นใจเข้าไปอีกเราอาจจะโดนโกรธมากกว่าเดิมก็ได้ฉะนั้นกฎข้อนี้เรียบง่ายครับยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงต่อให้ผู้รับผิดชอบงานทำผิดพลาดมันก็เป็นเพียงแค่ความผิดพลาดการจะเป็นมือทำลายล้างในระดับที่ทำให้ชะตาชีวิตขององค์กรล้มละลายได้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีอำนาจและอยู่ในตำแหน่งระดับสูงขององค์กรเท่านั้นดังนั้นดูแลบุคลิกของตัวเองให้ดีครับมันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องงานมันส่งผลกับท่านไปทั้งชีวิตต่อไปผมจะพาทุกท่านข้ามมาที่ส่วนที่2ครับส่วนก่อนหน้านี้ที่พูดไปเป็นแค่พาร์ทแรกครับเป็นเรื่องของหลักในการสื่อสารข้อที่2ส่วนที่2เราจะพูดถึงเรื่องของการโน้มน้าวใจแบบเนียนๆครับหากเราโน้มน้าวใจคนเป็นเท่ากับว่าเราสามารถพิชิตใจคนได้ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนที่เก่งคนครับมีทักษะนี้โน้มน้าวใจผมชอบสุภาษิตจีนหนึ่งก็คือเรื่องที่ยากเป็นอันดับ2ในโลกนี้คือการเอาเงินออกจากกระเป๋าตังค์ของคนอื่นสิ่งที่ยากที่สุดในโลกนี้เลยก็คือการใส่ความคิดของเราเข้าไปในหัวคนอื่นครับนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดเพราะอะไรทำไมผมถึงชอบสุภาษิตนี้มนุษย์ครับมีความเชื่อและความคิดเป็นของตัวเองหากเราไปโต้แย้งกับใครก็ตามเกือบ 100% เขาไม่ฟังเราหรือเขาทำท่าเหมือนจะฟังเราแต่จริงๆเขาก็มีความคิดของเขาตั้งไว้อยู่ก่อนแล้วดังนั้นการโน้มน้าวหรือการจะใส่ความคิดหรือมุมมองที่เราคิดว่าดีเข้าไปในใจของอีกฝ่ายเป็นเรื่องที่ยากมากแต่มันก็ทำได้ครับมันมีวิธีอยู่ผมจะเอาหัวข้อนี้มาให้ทุกท่านครับ3หัวใจสำคัญในการพูดให้คนอื่นรับฟังจะมีอยู่3อย่าง Pathos Logos และ Ethos ผมชอบส่วนนี้มากเขานำมาจากปรัชญากรีกครับการโน้มน้าวใจเป็นศิลปะการจูงใจให้อีกฝ่ายคล้อยตามซึ่งเป็นศาสตร์และศิลป์ที่สูงมากมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยแต่กฎของมันเรียบง่ายกว่าที่คิดเพียงแค่เราตอบคำถาม3ข้อต่อไปนี้ได้ระหว่างที่กำลังฟังอีกฝ่ายพูดมีอยู่3ข้อ 1. เนื้อหาที่คนนี้กำลังพูดมีประโยชน์กับฉันหรือไม่ 2. มีที่มาน่าเชื่อถือได้หรือเปล่าและ 3. คนที่พูดเป็นคนที่เชื่อใจได้หรือไม่มีอยู่3อย่างครับที่เขาจะดูหรือพูดให้ง่ายกว่านี้ก็คือหากเราอยากจะสื่อสารกับใครก็ตามนี่คือ3ปัจจัยหลักที่ตอบได้เลยว่าเขาจะฟังคุณหรือไม่มีอยู่3อย่างเราจะมาค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อกันองค์ประกอบที่1คือ Pathos ครับหากให้พูดเป็นภาษาสากลก็คือ Empathy ความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเราต้องพูดโดยคาดคะเนถึงสถานะและความรู้สึกของอีกฝ่ายพูดถึง why ของอีกฝ่ายนั่นเองเหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ในช่วงแรกสมมุตินะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการงบประมาณจากหัวหน้าอย่างน้อยผมก็ต้องรู้ก่อนว่าในตอนนั้นหัวหน้าอารมณ์เหมาะที่จะเข้าไปคุยเรื่องนี้หรือเปล่าอย่างน้อยก็ไม่ควรพูดหลังจากหัวหน้าทีมเพิ่งถูกตำหนิจากประธานบริษัทเป็นชั่วโมงเรื่องการใช้งบประมาณเกินหรือเรื่องอะไรก็ตามเพราะมันจะเป็นการเติมเชื้อไฟให้ปะทุขึ้นมาโดยไม่จำเป็นมันจะอิงอยู่กับหนังสือ Noise ครับในแต่ละช่วงเวลาครับมนุษย์จะมีความนิ่งในความคิดไม่เท่ากันในช่วงเช้าเราจะมีความนิ่งเราจะโฟลว์ไปกับงานที่ทำได้ง่ายแต่ในช่วงบ่ายก็จะ chaos นิดนึงก็จะโกลาหลนิดนึง
ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้เทคนิคนี้ครับหากผมอยากจะเสนอเรื่องสำคัญหรือจะประชุมเรื่องที่มันสำคัญจริงๆยังไงก็ตอนเช้าตอนที่ทุกคนไม่มี noise หรือมี noise น้อยที่สุดส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นเรื่องที่จิปาถะเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้สำคัญมากนี่คือสิ่งที่ผมจะใช้ดูวายของอีกฝ่ายดูเพื่อที่จะเข้าใจว่าตอนนี้เหมาะที่จะพูดเรื่องนี้กับอีกฝ่ายหรือไม่องค์ประกอบที่สองคือโลกอสครับความสมเหตุสมผลหรือการอ้างอิงโลจิกนั่นเองความสมเหตุสมผลในที่นี้ก็คือสารหรือสื่อที่เราจะเอาไปพูดมันสมเหตุสมผลหรือเปล่ามันมีสถิติมันมีตัวเลขมาอ้างอิงบ้างหรือเปล่านี่เป็นเหตุผลครับทำไมหนังสือที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยในด้านหลังๆก็จะมี reference ถึงแม้เราจะไม่ได้อ่านก็ตามแต่เขามีไว้เพื่อที่จะย้ำเตือนว่าทั้งหมดคือ fact ไม่ใช่ opinion ไม่ใช่ความคิดเห็นนั่นเองส่วนองค์ประกอบที่3ก็คือ ethos ครับความน่าเชื่อถือของผู้พูด ethic นั่นเองมันคือคุณธรรมที่ท่านมีผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยหากผมอยากจะเป็นเทรนเนอร์แต่ผมหุ่นอ้วนเพลไปเลยสุขภาพไม่ดีไม่ได้ดูแลตัวเองหากท่านจะเป็นลูกค้าท่านอยากจะเป็นลูกค้าของผมไหมครับไม่มีใช่ไหมครับหากผมอยากจะเป็นคนที่ขายความรู้ด้านสุขภาพผมก็จะต้องสุขภาพดีก่อนหากผมจะขายความรู้ของการประสบความสำเร็จผมก็จะต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นก่อนหากผมจะไปเป็นวิทยากรด้านธุรกิจผมก็จะต้องเคยทำธุรกิจก่อนเท่านี้ครับมันคือความน่าเชื่อถือของผู้พูดนั่นเองซึ่งสิ่งนี้จะอิงอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า private victory ครับมันคือความสำเร็จในชีวิตส่วนตนอันนี้เป็นคำแนะนำจากอริสโตเติลครับที่รวมหัวใจสำคัญของการจูงใจคนย้ำอีกครั้งนะครับท่านต้องพิจารณาสถานะและความรู้สึกของอีกฝ่ายให้ดี pathos หรือ pathy 2. แสดงความคิดเห็นออกไปพร้อมกับเหตุผลที่ดี logos หรือ logic 3. ผู้พูดต้องทำให้อีกฝ่ายเชื่อใจ ethos หรือ ethic ท่านต้องทำให้ได้จริงๆผมชอบส่วนหนึ่งก็คือเขาได้เขียนเรื่องของ3องค์ประกอบที่ผมพูดไปไว้ค่อนข้างละเอียดแต่อันที่ผมเอาสรุปมาก็เป็นสรุปคร่าวๆนะครับผมเชื่อว่าเท่าที่ผมสรุปมาทุกท่านสามารถเอาไปปรับใช้ก่อนได้และถ้าอยากเจาะลึกกว่านี้หนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นคำตอบนั้นครับทีนี้ส่วนที่3หรือส่วนสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานครับหากทุกท่านยังจำตำรา Good to Great ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดขององค์กรหรือประเทศคือคนครับคนและสิ่งที่สำคัญที่สุดในส่วนของคนส่วนแรกคือผู้นำผู้นำจะต้องเป็นตัวอย่างให้กับผู้ตามได้ผู้นำจะต้องสร้างผู้นำอีกคนหนึ่งขึ้นมาให้ได้คนคือส่วนที่สำคัญที่สุดหากองค์กรใดก็ตามมีระบบที่ดีมีกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่คนไร้ซึ่งความสามัคคีและไร้คุณธรรมอีกไม่นานองค์กรนั้นก็จะล่มสลายหรือแม้แต่ในตำราพิชัยสงครามสิ่งแรกที่เขาจะดูเพื่อที่จะประเมินศึกคือคุณธรรมหากกองทัพนั้นมีทหารที่เก่งมีภูมิประเทศที่ดีมีฟ้าดินที่เข้าข้างแต่แม่ทัพนายกองกลับไร้ซึ่งคุณธรรมอีกไม่นานกองทัพนั้นก็จะล่มสลายด้วยตัวของมันเองฉะนั้นครับการสร้างความสัมพันธ์ในชีวิตให้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและนี่จะกลายเป็นทั้งข้อดีข้อเสียเป็นทั้งจุดที่จะทำให้ท่านได้เปรียบและเสียเปรียบความสัมพันธ์มาดูกันว่าเราจะเอาชนะใจคนและสร้างความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไรคุณปักซุยอนเขาแนะนำอย่างแรกครับความสัมพันธ์ในเรื่องของการทำงานนะครับควรอยู่ในสถานะกลางๆไม่ร้อนและไม่เย็นจนเกินไปตรงนี้ผมว่าเป็นศิลปะมากเลยมีระยะห่างระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ห่างจนเกินไปมีความรู้จักคุ้นเคยกันระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นใช้คำว่าสนิทสนมเขาบอกไว้แบบนี้เลยครับคนทำงานใช้ภาษาอย่างมีระดับและต้องเรียนรู้วิธีที่จะรักษาอุณหภูมิความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายให้เหมาะสมครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังบางท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่ครั้งหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วเผอิญสนิทสนมกันมากเกินทีนี้ปัญหามันจะเกิดพอจะตำหนิพอจะให้แก้ไขอะไรจะเริ่มมีความเกรงใจมากจนเกินไปเกิดขึ้นแต่ในทางตรงกันข้ามผมอาจจะเป็นหัวหน้าที่ห่างไกลกับลูกน้องมากเลยทีนี้พอจะสื่อสารอะไรมันก็จะมีลำดับขั้นมีกำแพงกั้นเยอะมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องดูแลและจัดสมดุลให้ดีทีนี้ผมจะให้ทุกท่านลองคิดถึงความสัมพันธ์รอบตัวครับลองดูว่าตอนนี้อุณหภูมิเหมาะสมหรือเปล่ามีอยู่3ปัจจัยครับผมชอบตรงนี้มากเกณฑ์มาตรฐานของอุณหภูมิที่เหมาะสมจะแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมองค์กรลักษณะของเพื่อนร่วมงานหรือนิสัยส่วนตัวแต่มันจะมีปุ่มปรับอุณหภูมิอยู่3ปุ่มที่สามารถตรวจสอบด้วยตัวเองได้ครับ 1. ความสัมพันธ์นั้นพูดปฏิเสธยากหรือเปล่า 2. เราพูดขอบคุณคนรอบข้างกันบ้างหรือไม่และ 3. เวลาเกิดปัญหาได้พูดขอโทษอย่างเหมาะสมหรือเปล่าผมจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อนะครับคำถามที่ 1
ความสัมพันธ์นี้พูดปฏิเสธยากหรือเปล่า ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า หากเราพูดปฏิเสธกับเขายากมากเลย แสดงว่าอุณหภูมิไม่เหมาะสมครับ ขอให้กดปุ่มปรับให้อุณหภูมิต่ำลงเล็กน้อย ถ้ารู้สึกลำบากใจเมื่อต้องปฏิเสธเพื่อนร่วมงาน หรือคู่ค้าทางธุรกิจทั้งที่มีเหตุผลที่เหมาะสม แสดงว่ามันผิดปกติแหละครับ ต้องสร้างระยะห่างเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งคำถามที่ 2 พูดขอบคุณคนรอบข้างกันบ้างหรือไม่ หากความสัมพันธ์รอบตัวเวลาทำอะไรให้ไม่พูดขอบคุณกันเลย แสดงว่ามันห่างกันเกินไปครับ อันนี้ขอให้กดปุ่มปรับให้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย ผลงานของคนทำงานย่อมมาจากความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าคิดว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ขอบคุณ แสดงว่ามีบางอย่างผิดปกติครับ ความสัมพันธ์อาจจะห่างเกินไป ความสมดุลอาจจะเริ่มเสียคำถามที่ 3 เวลาเกิดปัญหาได้พูดขอโทษอย่างเหมาะสมหรือไม่ เรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการปรับปุ่มอุณหภูมิครับ แต่จะเป็นการกดปุ่มระบายอากาศ เวลาที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจากความผิดพลาดที่ทำลงไป จนทำให้บรรยากาศอึดอัดต้องรู้จักระบายอากาศออกไปอย่างรวดเร็วครับ สมมติพูดง่ายๆก็คือ เวลาเกิดปัญหาต้องกล้าพูดครับ ต้องกล้าบอกว่านี่เป็นปัญหา นี่คือฟีดแบ็กที่เราจะเอาให้คน มันต้องพูดกันได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน นี่คือบทเรียนที่ผมเอามาส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ท้ายที่สุดแล้วภาษาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกัน เจ้าสิ่งนี้คือเครื่องมือที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธใดๆภาษาไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นเครื่องมือที่เป็นพรจากพระเจ้าที่ดีที่สุดแล้ว เพราะหากเรามีความเชี่ยวชาญแต่ไม่สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ความร่วมมือก็จะไม่เกิด หากมนุษย์มีความเก่งแต่ไม่สามารถร่วมมือกันและไม่มีภาษา เราก็ไม่มีทางที่จะวิวัฒนาการมาถึงจุดนี้ได้เลยฉะนั้นครับใช้สิ่งนี้ให้เป็นเครื่องมือที่จะยกระดับความสำเร็จให้ตัวท่านครับบทเรียนในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านจะเอาหลักการสื่อสารไปใช้ในทางที่ถูกไปส่งต่ออิทธิพลให้คนอื่นไปสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองคนรอบตัวองค์กรหรือแม้แต่โลกใบนี้ท้ายที่สุดนี้ครับภาษาหรือคำพูดท่านจะต้องเป็นนายของเขาเพราะถ้าคำพูดเป็นนายของเราเราจะกลายเป็นทาสของเรื่องอื่นๆในชีวิตภาษาสร้างความสำเร็จให้กับมนุษยชาติมามากมายแต่ภาษาก็สร้างหายนะให้กับมนุษย์มามากมายเช่นกันใช้เป็นอย่าตกเป็นทาสของสิ่งนี้ครับเป็นนายของเขานี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือพูดให้ง่ายๆคือไม่ตายของคนเก่งจากคุณปาร์คโซยอนครับเช่นเคยครับผมอาจจะแนะนำว่าหากอยากเรียนรู้หลักการสื่อสารจริงๆเล่มนี้จะเป็นคำตอบหากทุกท่านอยากได้หนังสือเล่มนี้ครับทุกท่านสามารถซื้อได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะแอดเข้าไปในร้านหรือถ้าทุกท่านอยากเรียนรู้ตำราความสำเร็จด้านอื่นทั้งเรื่องของอำนาจตำราวิชัยสงครามการเผชิญความสำเร็จในชีวิตหรือแม้แต่การสร้างระเบียบวินัยจนไปถึงนิสัยความสำเร็จทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้จากพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเรานะครับใน www.thelibrarylearn.com เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Line @HAUS64